พ่อแม่พี่น้องมาพบมาต่อกันดีในช่องคนในบ้านที่เรามากินตำบักแตงพี่น้องสดน้ำตำสดเพื่อนมาเด้อพี่น้องน้ำขอแห้งโอ้ไก่ปลาพี่น้องมือคุยได้คุยได้ปลาต่อพี่น้องไก่ปลาเน้นๆพี่น้อง
ปลากระแทกตำบักแตงกระแทกตั้งแต่ตั้งเป็ดบันเฮ็ดไปหน่อยจำถ่ายคลิปกับขอขอบคุณผู้ติดตามระดับช่องคนในบ้านคลิปนี้มาทำนี้พี่น้องก็เป็นพิธีคลิปหนาดูดีไม่แห้งทุกคนสบายดีสวัสดีครับ